วัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้มาชวนทำเค้กกล้วยหอม Upside Down นะคะสูตรนี้นะคะคนทานคลีนทานได้คนน้ำหนักทานได้ค่ะเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเรามาทำคาราเมลกันค่ะโดยที่เราจะใช้น้ำตาลหล่อหั่งกล้วยค่ะตามด้วยนะคะเนยสดรสจืดค่ะแล้วนะคะใช้ไฟต่ำนะคะในการละลายเนยนะคะแล้วก็น้ำตาลหล่อหั่งกล้วยนะคะหลังจากนั้นค่ะพอรอให้มันเป็นคาราเมลเข้มๆอย่างนี้แล้วเราใช้กล้วยที่เราสไลด์ไว้นะคะใส่ลงไปเลยค่ะแล้วผัดให้หอมเนยและน้ำตาลซึมเข้าไปในกล้วยนะคะหลังจากนั้นนะคะพักส่วนนี้ไว้เลยค่ะเรามาเริ่มทำในส่วนตัวของเค้กกันเลยค่ะเราจะใช้กล้วยหอมหรือกล้วยน้ำว้านะคะประมาณ1ลูกค่ะและตามด้วยนะคะไข่ค่ะจำนวน1ฟองค่ะตีส่วนผสมให้เข้ากันนะคะใส่นะคะน้ำตาลหล่อหั่งกล้วยค่ะตีส่วนผสมอีกครั้งให้เข้ากันค่ะและใส่แป้งข้าวโอ๊ตลงไปค่ะคนส่วนผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะไม่ให้เป็นเม็ดค่ะตามด้วยเบกกิ้งโซดาค่ะผงฟูค่ะและคนส่วนผสมให้เข้ากันตามด้วยเนยละลายค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันพักไว้ค่ะเรามาใส่นะคะกล้วยที่เราทำกับคาราเมลไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเรียงไว้เป็นด้านล่างอย่างนี้เลยนะคะหลังจากนั้นค่ะเราเอาส่วนผสมที่เหลือนะคะเทท็อปปิ้งด้านบนไปเลยค่ะนำเข้าไปอบนะคะไฟ185องศานะคะประมาณ17นาทีค่ะเราก็จะได้เค้กกล้วยหอม Upside Down สำหรับคนลดน้ำหนักแล้วนะคะก็ลองไปทำกันดูค่ะสูตรนี้บอกเลยอร่อยมากๆค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ